บริจาคก็ได้สมมติมันเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยเราก็ให้แบบว่าน้องๆคนอื่นที่แบบน้องอยากได้หรืออะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราไม่อยากให้ทิ้งไปให้มันเสียคุณค่าหรือเสียแบบเสียของอ่ะ67ขอบคุณพี่โทนี่นะตื่นแล้วเหรออันนี้คือตื่นแล้วใช่ไหมพี่โทนี่ไหนขอสักรอบมันเลอไม่ออกอะดีหรือมันเลอในไรบ้าหรือเปล่า